วัสดีค่ะพบกับชาแนลสกูชี่ฟองช็อปกันอีกแล้วนะคะวันนี้หน้าแบบว่าโซมมากๆเลยนะก็วันนี้ค่ะจะมารับคำท้าจากช่องของพรนะคะคือช่องพรเนี่ยเราอ่านชื่อไม่ค่อยออกนะจะไม่บอกชื่อละกันแต่จะบอกเครดิตไว้ข้างล่างนะคะก็จะมารับคำท้ากันนะคะคำท้าก็มีอยู่ว่าThink Squishy Tag Think Squishy Tag นะคะโอเคเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ Package กับ Tag Package ก็เราเลือกเป็นHello Kitty Puff Tag เราเลือกเป็นโดนัทฟรีสไตล์นะคะมันก็สวยมากชอบอันนี้มากนะคะก็มาเลือกกันเลยเราขอเลือกเป็นอันนี้ค่ะเป็นแท็กเนื่องจากแท็กมันก็สวยด้วยนะคะแต่แพ็กเกจก็สวยเหมือนกันแต่เราชอบแท็กมากกว่าเพราะมันพกพาง่ายนะคะแพ็กเกจเราต้องมาคอยระวังนะคะว่ามันจะพังเมื่อไหร่ซึ่งเราก็ระวังอย่างมากแต่เราชอบตัวข้างในมากนะคะเพราะว่ามันสโลว์นี่คือสิ่งที่เราเลือกดูเทคว่ามันสวยมากต่อไปเป็นของเลือกตัวนี้นะคะเลือกยังไม่ถูกเลยเป็นแท้เลือกเป็นโดราเอมอนสวิตช์ฮอยนะคะไส้ไหลเป็นหัวโดราเอมอนกับไม่แท้นี่นะคะเป็นของโดราเอมอนเลยซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะเราขอเลือกเป็นทุกคนคงเลือกเหมือนเราเลยเลือกเป็นของแท้นะคะคือมันดูมีราคามากกว่าของไม่แท้ต่อไปแบรนด์นะคะแบรนด์เลือกเป็นแบรนด์ Cutie Creative กับแบรนด์ Eric ค่ะแบรนด์ Cutie กับ Eric นะคะก็ออกมาดังแล้วนะคะตอนนี้ก็ดังอันนี้เป็นซาลาเปานะคะอันนี้เป็นขาไก่ Eric ที่ทุกคนรู้จักกันเราขอเลือกแบรนด์ Cutie Creative นะคะเนื่องจากแบรนด์ Cutie Creative มันออกมานานกว่าแบรนด์ Eric แล้วซึ่งทุกคนรู้จักกันมากด้วยนะคะนี่มันสลบมาข้อสุดท้ายก็คือแข็งกับนิ่มเอาไหนดีนิ่มเป็นอันนี้นะคะLittle Twin Star ขอเลือกเป็นนิ่มนะคะนี่มันบีบถนัดมือด้วยนะเราไม่ต้องออกแรงบีบด้วยแล้วมันสโลว์ด้วยนะคะวันนี้ก็มารับคำท้าแล้วนะขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะ